สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรานักเขียนนามปากกาฮานาฮิเมะเองค่ะ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานเลย พอดีเราติดธุระยุ่งๆอยู่นะคะ กว่าจะได้มาลงคลิปนี้ ก็ยากอยู่พอสมควร ใครที่หลงเข้ามาฟังเรื่องนี้แล้ว ก็อยู่ฟังกันไปจนถึงตอนจบเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วเราไปฟังตอนที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่ 3 บังเอิญพบกันอีกครั้ง นับจากวันที่ผมได้บอกให้เพื่อนรู้ความจริงถึงเรื่องนั้น เวลาก็ได้ผ่านไปได้ 3-4 สัปดาห์แล้ว ผมโดนซักไซส์จากกรีนและมู่อยู่นานว่าไปรู้จักกันได้ยังไง เจอกันที่ไหน แล้วไปทำอะไรตรงนั้น กว่าจะพูดเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนเข้าใจได้ทำเอาผมถึงกับคอแห้งเลยทีเดียว ทว่าทั้ง3 คนยังไม่วางใจและเตือนว่าคุณตินที่ช่วยเขาเอาไว้นั้นไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด ไม่งั้นคงไม่มีข่าวลือหนาหูไปทั่วมหาลัยขนาดนี้หรอก ผมเลยตกปากรับคำฟังเพื่อนไว้บ้าง และพูดให้เพื่อนสบายใจว่าจะไม่ไปเจอเขาอีก เอาจริงๆผมก็แอบกลัวแฟนคลับเขาเหมือนกัน จากที่เคยคิดว่าเขาคงเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งที่มีความนิยมพอตัวในมหาลัย ไม่คิดเลยว่าเจ้าตัวจะมีแฟนคลับเยอะสักขนาดนี้ มู่บอกว่าพวกผู้หญิงชอบทำเรื่องเหนือความคาดหมายเพื่อสิ่งที่เธอรัก เพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวหลุดออกไปว่าคนในรูปคือเรานะ ไออุ่นได้ตุยแน่ เพราะงั้นเราอย่าได้เจอกันอีกจะเป็นการดีกว่าเนอะ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ผมได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสุดๆ ในที่สุดเวลาที่ผมรอคอยมานานก็มาถึง ผมทั้งกินอิ่มนอนหลับสนิทแบบที่ไม่ต้องคอยระแวงมาก่อนว่าจะเกิดเรื่องให้เจ็บตัวตอนไหน ก็นะ ช่วง1 เดือนที่ผ่านมาจู่ๆคู่พันธะของผมที่เคยหาเรื่องเจ็บตัวได้ตลอดเวลากลับมาเงียบหายไปซะดื้อๆเล่นทำเอางงไปเลย ผมเลยถือโอกาสอันดีนี้ไปทำแผลที่โรงพยาบาลให้คุณหมอเช็คอาการบริเวณหลังและทำการรักษาจนตอนนี้สภาพบาดแผลฟกช้ำผมหายหมดแล้วล่ะ ไออุ่นกับผองเพื่อนย้ายตัวจากคณะอักษรมานั่งปักหลักอยู่ที่บริเวณมานั่งหน้าตึกคณะวิศวะ เนื่องจากเมื่อเช้ามีข้อความแจ้งเข้ามาที่แชทกลุ่มห้องว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงตารางเรียนจากเดิมมีแค่ชั้นปีที่2กลายเป็นว่าเราต้องเรียนรวมกับรุ่นพี่ปี3ด้วยและสถานที่ในการเรียนก็ถูกปรับเปลี่ยนเช่นกันโดยให้มาเรียนที่ตึกวิศวะแทนแต่กว่าจะถึงเวลาเรียนก็เหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงพวกเราเลยได้มานั่งเล่นรอที่นี่แทนจีนทำชีทสรุปอันนี้เสร็จยังขอยืมดูหน่อยดิอยู่ในกระเป๋าหน้าครับมาหยิบเอาเองชายหนุ่มขานตอบขณะที่สายตายังคงไม่ละออกห่างจากหนังสือในมือได้ขอบใจมากเจ้าตัวตอบรับพร้อมกับเดินมาเปิดกระเป๋าหยิบชีทสรุปที่ต้องการระหว่างทางเดินกลับไปนั่งฝั่งตัวเองเขาเดินผ่านเพื่อนตัวเล็กไปมู่ที่คอยสังเกตอยู่ก่อนแล้วจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยเน็บแนมคนตัวสูงไหนบอกตัวเองเก่งไงแล้วทำไมยังขอดูของจีนอีกห้ามลอกนะไม่งั้นเราจะฟ้องอาจารย์จริงๆด้วยกลัวตายแหละตัวเท่าลูกหมาคนตัวสูงทำปากขมุบขมิบเอ่ยพึมพำอยู่คนเดียวว่าไงนะได้ยินไม่ค่อยชัดแกนินทาฉันหรือเปล่าเนี่ยเปล่าแค่บอกว่าไม่ได้ลอกยืมมาดูเฉยๆไม่มีอะไรเลยแกน่ะคิดมากอุ๊ยกรีนแต่เราได้ยินนะผมกลั้นขำท่าทีของจีนที่กำลังทำตัวมีพิรุษสุดๆพลางหันตัวเตรียมฟ้องเพื่อนตัวเล็กให้จัดการเจ้าตัวแสบแต่เจ้าตัว
ดักออกมาก่อนนี่สิไออุ่นวันนี้อากาศร้อนเนอะว่าไหมตอนเย็นเราไปกินบิงซูกันดีกว่าเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองก็ได้เห็นแก่สายตาลูกหมาอ้อนนั่นหรอกนะไม่ใช่ว่าหิวหรอกผมไม่ได้เห็นแกกินจริงๆนะทุกคนเอาสิขากลับแล้วว่าจะแวะห้างอยู่พอดีแป้งทำขนมเราหมดต้องไปซื้อเพิ่มอีกการเปิดร้านขนมเป็นอีกความฝันหนึ่งที่ไออุ่นอยากจะทำให้สำเร็จจุดเริ่มต้นคงเพราะได้อิทธิพลมาจากคุณแม่คนสวยที่คอยทำขนมให้ทานมาตั้งแต่ยังเด็กจนโตมาจึงเริ่มสนใจและคิดอยากลองทำสูตรในแบบของตัวเองดูบ้างแน่นอนว่าช่วงแรกๆมันย่อมล้มเหลวไม่เป็นท่าทำไปชิมไปวนอยู่อย่างนั้นจนลิ้นรับรสไม่ได้ไปอีกสักพักหนึ่งแต่ด้วยความพยายามเขาใช้เวลาภายใน2 ปีฝึกฝนตนเองอยู่เป็นประจำทุกวันจนพอมีฝีมือขึ้นมาบ้างปัจจุบันเขาเปิดเพจร้านขนมช่องทางออนไลน์สำหรับนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยเพื่อสั่งสมประสบการณ์ก่อนถึงแม้ใจจริงคุณพ่อเคยแอบมากระซิบตั้งแต่ที่รู้ว่าผมชอบทำขนมแล้วหนูอยากเปิดร้านขนมไหมถ้าอยากเดี๋ยวพ่อจัดการให้อยากครับแต่หนูรู้ตัวเองดีว่ายังไม่เก่งพอไว้หนูเก่งขึ้นกว่านี้จนมั่นใจแล้วอุ่นจะอ้อนขอคุณพ่อแน่นอนครับตามนั้นแหละครับทุกคนแต่เอาจริงๆผมพอใจในตอนนี้มากกว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีผมคิดว่านะทุกคนดูแชทห้องก่อนเร็วเราเห็นคนในห้องเราบอกว่าเรียนรวมวันนี้มีจับกลุ่มทำรายงานด้วยนะได้ยินดังนั้นไออุ่นไม่รอช้ากดเข้าไปดูตามแชทกลุ่มตามเนื้อหาจึงสรุปได้ใจความสั้นๆว่าท้ายคาบเรียนมีการจับกลุ่มทำรายงานโดยแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ 7-8 คนจากคณะหรือชั้นปีใดก็ได้เอาคนให้ครบเป็นพอเรียนรวมวันแรกก็มีรายงานกลุ่มเลยอาจารย์ที่นี่เขาจะรีบกันไปไหนเนี่ยเอาเถอะถึงยังไงเราก็มีคนเก่งอย่างจีนอยู่ทุกปัญหาแก้ได้ด้วยจีนเย่กลุ่มเรารอดแล้วไออุ่นกับมู่ร้องประสานเสียงออกมาพร้อมกันพลางทำท่าดีอกดีใจผมละปวดหัวกับพวกคุณจริงๆเลยแน่มาทำเป็นขรึมเราแอบเห็นนะว่าหูแดงน่ะ ไออุ่นยิ้มเต็มแก้มเขาปล่อยให้เพื่อนเล่นกันต่อส่วนตัวเขาหันกลับมาสนใจตรวจดูรายการของที่จำเป็นต้องซื้อขาดแป้งแค่อย่างเดียวสินะงั้นรอบนี้คงมีเงินเหลือพอซื้ออุปกรณ์ทำขนมอันใหม่ที่อยากได้แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนขณะเขาเล่นโทรศัพท์เสพสื่อสังคมออนไลน์อยู่นั้นเขาได้เลื่อนผ่านไปเจอโพสต์ของแบรนด์ดังโปรโมทสินค้าเครื่องครัวคอลเลกชันใหม่ที่สุดแสนจะคิ้วถึกแน่นอนคนอย่างไออุ่นต้องไม่พลาดแน่เพียงแต่ว่าในตอนนั้นเขาเอาเงินค่าขนมไปกินชาบูกับเพื่อนหมดแล้วพวกเรากินไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแค่1 อาทิตย์มี7 วันเขากับเพื่อนกินไปแล้ว4 วันก็เท่านั้นเองดีละยังไงวันนี้เราต้องได้น้องคอลเลกชันใหม่กลับบ้านผมคิดอย่างดีใจก่อนจะหันกลับมาสนใจหนังสือเล่มหนาที่หยิบติดมือมาจากห้องสมุดขึ้นมาเปิดอ่านหน้าที่ค้างไว้ต่อผมนั่งอ่านจนจบไป4 บทเรียนขณะกำลังจะอ่านบทถัดไปก็มีเสียงเพื่อนเอ่ยทักว่าถึงเวลาเรียนแล้วเสียก่อนผมจำต้องปิดหนังสือเก็บสัมภาระใส่กระเป๋าผ้าสีฟ้าใบโปรดและลุกเดินมุ่งหน้าสู่ชั้นเรียนพร้อมกับเพื่อนเฮ้ยพี่หวัดดีมานั่งกับผมมาดีเลยอ้าวแกลงเรียนวิชานี้ด้วยเหรอดีจังฉันมีเพื่อนแล้วฉันก็ไม่คิดเหมือนกันเกมเมื่อคืนที่เล่นกันสนุกมากว่ะไอ้นั่นแม่งโคตรเก่งจริงงั้นคราวหน้าเดี๋ยวกูชวนมาเล่นใหม่แกลองทายดูสิฉันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมผมทรงใหม่งั้นเหรอห้วยฉันทาลิปสีใหม่มาตั้งหากอย่ะทันทีที่กลุ่มพวกเราเดินมาถึงหน้าห้องก็ได้ยินเสียงอึกระทึกครึกโครมดังออกมาจากในห้องไออุ่นตัดสินใจก้าวขาเข้าไปดูเป็นคนแรกโดยมีมู่ชะโงกหัวดูมือเกาะหลังเดินตามเขามา
และจีนกับกรีนที่เดินตามเป็นลำดับตัวไออุ่นเขาค่อนข้างตกใจอยู่เป็นพอสมควรเพราะจำนวนคนภายในห้องเยอะกว่าที่เขาคาดไว้ตอนลงทะเบียนเรียนเห็นกำหนดจำนวนไว้แค่50 คนเองแต่ที่เขาเห็นอยู่นี่ก็ปาไปเกือบ100 กว่าคนแล้วนะถึงว่าล่ะทำไมอาจารย์ต้องย้ายให้มาเรียนตึกนี้เพราะถ้าสอนตึกเดิมยังไงที่ก็คงไม่พอเฮ้อคนมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยกรีนทำตาโตเขาหลุดสะบัดออกมาด้วยความตกใจเช่นกันเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะเรารีบไปจองที่นั่งก่อนที่จะต้องยืนเรียนดีกว่านะมูพูดออกมาด้วยความร้อนรนขณะเขย่าแขนกรีนไปด้วยกะดูจากสายตาเหลือที่นั่งทางด้านหลังอีกไม่มากแล้วถ้าพวกเขายังมัวแต่โอ้เอคงได้นั่งเรียนแถวหน้าเป็นแน่ซึ่งเขาไม่เอาหรอกนะเรามองไม่ค่อยเห็นน่ะใครตัวสูงช่วยหาให้หน่อยนะไออุ่นพูดพลางชะเง้อคอมองผ่านลาดไหลนักศึกษาที่ยืนรวมตัวกันอยู่ตัวแต่ละคนตัวสูงกันทั้งนั้นเขาสุดจะงงที่นั่งก็มีจะยืนคุยกันทำไมยืนบังขวางทางจนเขามองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยฝั่งขวาตรงนู้นยังพอมีที่ว่างครับในที่สุดจีนที่เงียบมานานก็เปิดปากบอกพร้อมชี้นิ้วให้ดูว่าตนพูดถึงตรงไหนผมมองตามลำดับที่จีนชี้มาเห็นว่ามีที่ว่างเหลือพอสำหรับ5 คนจึงไม่รอช้าพวกเรารีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นไปนั่งก่อนจะโดนแย่งบรรยากาศดูคลึกคลื้นดีนะผมกวาดสายตามองไปทั่วห้องแต่ละคนต่างมีกลุ่มมีสังคมของตัวเองบางพูดเรื่องแฟชั่นบางพูดเรื่องการศึกษาบางพูดเรื่องความสวยความงามและแน่นอนกลุ่มพวกเรามีประเด็นให้พูดคุยอยู่เพียงเรื่องเดียวนั่นคืออูนกินขนมกันไหมเราเตรียมมาเยอะเลยไม่ว่าเปล่าเจ้าลูกหมูหันไปคว้ากระเป๋ามาเปิดให้ดูข้างในว่ามีเยอะจริงตามที่ตนพูดเอาสิเรื่องกินเราไม่พลาดหรอกนะคิกผมตอบรับน้ำใจเพื่อนพร้อมส่งมือรับขนมปังมา1 ห่อผมกินไม่เยอะหรอกต้องเก็บท้องไว้กินบิงซูของกรีนอีกถ้าเรากินน้อยเดี๋ยวกรีนจะน้อยใจเอาได้กินให้มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวก็ได้ปวดท้องกันอีกคนตัวสูงพูดด้วยความเป็นห่วงคงเพราะเหตุการณ์ในอดีตที่ไออุ่นกับมู่เคยตระเวนหาของกินร้านดังแถวมหาลัยช่วงนั้นไออุ่นก็รู้ตัวเองดีแหละว่ากินเยอะเกินไปแต่ว่ามันอร่อยนี่นั่นใครน่ะดูสิพวกพี่เขาเรียนวิชานี้ด้วยหล่อมากอะแกแฟนฉันต้องหล่อแบบพี่เขาเท่านั้นแต่คนผมเทาคนนั้นดูน่ากลัวนะนั่นสิแกอย่าเข้าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเสียงฮือฮาดังมาจากหน้าห้องดึงให้ผมและเพื่อนๆจากที่คุยหยอกล้อกันอยู่จำต้องหันไปสนใจแทนเฮ้ยคนนั้นมันไออุ่นเบือนหน้าหนีทันทีที่เห็นคนคุ้นตากำลังเดินผ่านกลุ่มพวกเขาไปยังที่นั่งด้านหลังฝั่งซ้ายมือคนตัวเล็กรีบก้มหน้าก้มตาทำเป็นนอนฟุบกับโต๊ะแล้วยกกระเป๋าผ้าขึ้นมาบังขณะที่คนตัวสูงเดินผ่านเขานับเลข1 ถึง 20ในใจก่อนที่จะยอมเงยหน้าขึ้นมาดูสถานการณ์ว่าคนหน้าดุนั้นไปหรือยังไออุ่นเงยหน้าขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นคือสายตาของมู่ที่ดูค่อนข้างจะตกใจกับสิ่งที่เห็นกรีนจากที่กำลังเล่นไร้สาระกับมู่อยู่กลับทำตัวนิ่งทำหน้าทำตาจริงจังส่วนจีนรายนี้เจ้าตัวสลับที่นั่งกับกรีนมานั่งข้างเขายังไงตอนไหนก็ไม่รู้เขากวาดสายตามองหาอีกคนจนสะดุดเข้ากับคนกลุ่มใหญ่ที่ยังคงยืนกันอยู่กับที่บนที่นั่งทางด้านซ้ายคนหน้าดุยังดูดีอยู่เสมอไม่เจอกันมาตั้งเดือนหนึ่งน่าแปลกที่เขากลับจำรายละเอียดเกี่ยวกับอีกคนได้อยู่เหมือนเดิมหล่อโฮกขนาดนี้เขาจำไม่ได้นี่สิแปลกผมแอบลอบมองพลางฟังข้อมูลที่มู่กำลังสาธยายให้ฟังด้วยความกระตือรือร้นได้ความว่าคนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายสุดมีชื่อว่าพายุเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มของคุณตินเป็นคนใจดีพูดจาสุภาพมีความเป็นสุภาพบุรุษสาวๆจึงให้ฉายาว่าพ่อไมโครเวฟถัดมาเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณติน
เขามีออร่าความน่ารักพุ่งออกมาจากตัวตั้งแต่แรกเจอ มีชื่อว่าครีม เปรียบเหมือนดั่งนางฟ้าประจำกลุ่ม จึงได้ฉายาไปว่านางฟ้าประจำวิศวะ และคนสุดท้ายที่กำลังหันหลังยืนอยู่กับที่ เหมือนพยายามมองหาอะไรอยู่ มีชื่อว่าคิง คนนี้นะมู่วงเล็บให้เลยว่าอันตรายพอๆกับคุณติน มีนิสัยใจร้อน ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นอีกคนที่ไม่ควรเข้าใกล้เหมือนกัน เพราะผมมัวแต่คิดตามที่มู่บอกจึงไม่ทันเห็นสายตามองมาจากฝั่งตรงข้าม อุ่นเลิกจ้องก่อนพี่เขารู้ตัวหมดแล้ว น้ำเสียงร้อนรนของมู่ดึงผมกลับมาจากภวังค์หลังตั้งสติได้จึงสังเกตเห็นคนชื่อคิงที่กำลังชี้ไม้ชี้มือมาทางพวกเขา และแน่นอนคนในกลุ่มย่อมมองตามนิ้วที่ชี้มา สายตาเขาเบนไปสบเข้ากับคนตาดุที่มีท่าทีนิ่งเฉยเหมือนไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อน ลืมเราไปแล้วสินะ อะไรกันคนเขาอุตส่าห์จำได้ คิดได้ดังนั้นผมจึงรู้สึกน้อยใจหน่อยๆในเมื่อจำกันไม่ได้ เขาก็จะทำเป็นเหมือนเราไม่เคยรู้จักกัน เอาล่ะ พอเลิกสนใจ เราหันมาเตรียมตัวเรียนดีกว่าส่วนอีตรงตาตินอะไรนั่นเขาไม่สนใจแล้ว ถึงจะคิดอย่างนั้นแต่เพียงไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าก้าวเดินมาหยุดอยู่ข้างๆที่นั่งของจีนพร้อมเอ่ยทักสวัสดีครับคือพี่ขอนั่งตรงนี้ด้วยได้ไหมมีคนนั่งหรือเปล่าไม่มีครับเชิญคุณตามสบายเป็นจีนที่ตอบกลับไปโอ้ขอบคุณมากครับเจ้าตัวพูดเสร็จก็ดึงเก้าอี้พร้อมซุดตัวลงนั่งตรงที่ว่างข้างๆจีนผมเลิกสนใจและหันกลับมาเรียนหลังอาจารย์ประจำวิชาเข้าประจำที่เตรียมสอนเรียบร้อยแล้วเมื่อการสอนเริ่มขึ้นผมตั้งใจมองจอโปรเจคเตอร์และจดสรุปเนื้อหาที่สำคัญลงในสมุดวิชานี้มีเนื้อหาที่ไม่ยากเพียงแต่ต้องใช้เวลาทบทวนทำความเข้าใจนิดหน่อยชั่วโมงแรกหมดไปอาจารย์จึงปล่อยให้นักศึกษาได้พักเบรกคลายเมื่อยกัน10 นาทีพอเวลาล่วงเลยมาถึง15 นาทีสุดท้ายของการสอนเอาล่ะงั้นบทเรียนของเราเอาไว้พอแค่นี้ก่อนเหลือเวลาอีก15 นาทีอาจารย์จะให้จับกลุ่มทำรายงานตามหัวข้อที่ขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์นี้กำหนดส่งคือต้นเดือนหน้าก่อนหมดคาบอย่าลืมเขียนรายชื่อมาส่งอาจารย์ด้วยหรือจะให้อาจารย์จับกลุ่มให้ดีไม่เป็นไรค่ะอาจารย์พวกหนูหากลุ่มกันเองดีกว่าค่ะใช่ค่ะพวกหนูได้กลุ่มแล้วดูสิคะเอางั้นเหรอใครมีกลุ่มแล้วก็รีบๆส่งรายชื่อมาแล้วกันคนที่ยังไม่มีกลุ่มเขาจะได้รู้ว่าเหลือใครบ้างเข้าใจไหมค่ะอาจารย์กลุ่มเรามีคนตั้ง4 คนแล้วหาอีกแค่3 คนก็พอใช่ไหมไม่ว่าเปล่าคนตัวเล็กชูนิ้วขึ้นมานับทั้ง2 ข้างประกอบการพูดคงอย่างนั้นแหละกรีนว่างั้นพี่ขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหมพวกน้องมี4 คนกลุ่มเพื่อนพี่ก็มี4 คนเหมือนกันตกลงครับเดี๋ยวผมจดรายชื่อให้เองจีนวัศกรเอ่ยร้องขึ้นมาอย่างไม่เห็นด้วยถ้าเขายอมให้ตัวปัญหามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับไออุ่นหากมีใครตามถ่ายรูปไปลงอีกคราวนี้ได้ความแตกของจริงแน่มีอะไรกันหรือเปล่าครับคิงเอ่ยถามด้วยความงุนงงจู่ๆน้องคนนี้ก็พูดขึ้นมาเสียงดังแบบไม่มีปี่มีคุยไม่มีอะไรครับพวกพี่อยู่ได้เลยมู่เป็นคนตอบเพื่อทำลายบรรยากาศที่กำลังมาคุอยู่ตอนนี้แต่กรีนทำท่าจะเอ่ยแย้งขึ้นมาอีกมู่จึงยื่นส่งมือไปคว้าแขนแกร่งมากอดไว้กับตนพลางลูบมือปลอบประโลมให้ค่อยๆใจเย็นลงอย่าคิดมากสิเราโอเคดีกรีนอย่าอารมณ์เสียไปเลยนะเราขอใช่เราไม่ควรกังวลเรื่องของเขาเลยขนาดเราได้สบตากันอยู่นานเขายังคงมีท่าทางเฉยเมยใส่เสมือนไม่รู้จักมาก่อนเราก็ไม่ควรไปทำเป็นรู้จักเขาเช่นกันไออุ่นกลัวการคิดไปเองไ
ไม่แน่ว่าแท้จริงแล้ว เขาจำไออุ่นได้ แต่คงรำคาญจนไม่อยากยุ่งด้วย ช่วงเวลาแห่งความอึดอัดลอยพัดผ่านไป ไออุ่นเลิกเรียนได้สักพักแล้ว ตอนนี้พวกเขายืนอยู่กับที่โต๊ะประจำเจ้าเก่า ขณะรอเพื่อนๆตัดสินใจว่าจะไปกินบิงซูที่ไหนกันดี ตัดสินใจได้แล้ว ไปห้างเคซีนี่แหละ ห้างนี้มีร้านเครื่องครัวที่อุ่นอยากได้อยู่พอดีเลย ไว้เราไปเดินเลือกด้วยกันนะ โอเค ขอบคุณนะมู่ เรารักแกจังเลยเราก็รักอุ่นนะ เราวิ่งเข้าสวมกอดกันและกระโดดดีใจเป็นเด็กๆ รักมู่ที่สุด เวลาใครทำอะไรก็จะคอยคิดถึงใจเขาอยู่เสมอ แต่ดูเหมือนว่ามิตรภาพอันบริสุทธิ์ของเราจะไปขัดตาใครบางคนเข้านี่สิ พอแยกไปขึ้นรถ จีน เร็วไม่หิวกันแล้วหรือไง กรีนนี่สงสัยจะไม่ชอบความสงบสุขสินะ คนเขากำลังแสดงความรักกันทำไมต้องมาขัดขวางด้วย เฮ้ย เมื่อเดินทางมาถึงห้างสรรพสินค้า ผมกับมู่เราไม่รอช้า รีบเดินขึ้นบันไดเลื่อนมุ่งตรงไปยังชั้นศูนย์อาหารทันที ผมเดินตรงมาเรื่อยๆจนเคยเข้ากับร้านบิงซูเจ้าดัง หลังพวกเราได้โต๊ะแล้ว ผมกับมู่เราจึงนั่งสุมหัวกันคิดเมนูว่าจะสั่งอะไรมากินก่อนดี ให้มันน้อยๆหน่อย นี่รวมหัวกันจะสั่งให้ฉันหมดตัวเลยว่างั้น ถ้าใครสั่งมาแล้วกินไม่หมดนะ ฉันจับยัดใส่ปากคอยดู ก็ดูมันน่าอร่อยทุกอย่างเลยนี่ ไออุ่นหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า เขากดเช็คดูการแจ้งเตือนที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้ กินหนมกันเปิดออเดอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ Dream สวัสดีค่ะใช่ร้านกินหนมกันไหมคะ พอดีอยากจะสั่งขนมหน่อยนะคะใช่ครับจะรับอะไรดีครับ มีเมนูแนะนำไหมคะว่าไหนอร่อย ได้เลยครับงั้นผมขอแนะนำเป็นเค้กข้าวบาเล่ครับรสชาติอร่อยดีต่อสุขภาพบนเนื้อเค้กจะมีธัญพืชตกแต่งอยู่ข้างบนด้วยสนใจรับชิ้นนี้ไหมครับเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะขอสั่งมาสัก10 ชิ้นนะคะพอดีจะสั่งมาให้เพื่อนด้วยได้เลยครับเค้กข้าวบาเล่ชิ้นละ55 บาทสั่ง10 ชิ้นยอดรวมทั้งหมดเป็นจำนวน550 บาทครับสะดวกโอนเลยไหมครับหรือจะนัดรับดีนัดรับดีกว่าค่ะได้เลยครับขอทราบชื่อกับเบอร์ติดต่อด้วยครับถ้าออเดอร์เสร็จแล้วผมจะมาแจ้งครับ Dream นิเทศปี 3 เบอร์โทรศัพท์ตามนี้ค่ะยืนยันออเดอร์เรียบร้อยขอบคุณครับยิ้มดีใจอะไรนะอุ่นมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรอเราดีใจอ่ะเมื่อกี้มีลูกค้าทักมาสั่งเค้กเราตั้ง10 ชิ้นแน่ถึงจะพิมพ์มางงๆนิดหน่อยก็เถอะเอาเป็นว่าเรารีบกินกันเถอะเราต้องรีบกลับไปทำขนมอีกจริงเหรอเจ้าแก้มอ้วนดีใจด้วยนะเขาก็คิดถึงเค้กฝีมืออุ่นเหมือนกันงั้นพรุ่งนี้เราทำมาให้เอาไหมทุกคนเลยมีเค้กช็อกโกแลตของกรีนเค้กบราวนี่ของโปรดของมู่แล้วก็เค้กวานิลลาของจีนเราจะทำให้ทุกคนเลยขอบคุณนะท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นใบหน้าของทุกคนต่างประดับไปด้วยรอยยิ้มพวกเราต่างเข้าใจซึ่งกันและกันคอยดูแลและช่วยเหลือเกื้อกูลกันยามจำเป็นผมอยากจะรักษารอยยิ้มนี้ไม่ให้มันจางหายไปเพราะพวกเขาคือความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตผมยังไงล่ะอีก1 ตอนแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆทีๆให้สมกับที่ทุกคนรอคอยและติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย